อ๋อเนี่ยค่ะหูมันอ้วนมากเลย Plenty meat. It's okay. Allez, bonne dégustation. คุมบาบ้าออยนะคะ Jérôme, เฮ้ยไม่เคยกินหอยนางรมที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนแล้วโว้ยตอนหลังจากคลิปนี้ให้นับจังเลยว่ามินกินไปกี่ตัวเรากำลังจะเดินทางไปที่ฟาร์มหอยนางรมทางตอนเหนือของฝรั่งเศสอายุกว่า100 ปีเพื่อไปกินหอยนางรมที่ดีที่สุดในโลกกันค่ะโดยฟาร์มแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ในเมืองกองการซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของหอยนางรมค่ะโดยหอยนางรมในย่านนี้นะคะดีถึงขนาดที่ว่าในสมัยอาณาจักรโรมันเขาได้ทำเส้นทางขนส่งหอยนางรมเพื่อกระจายหอยนางรมไปทั่วยุโรปเลยค่ะโดยหอยนางรมเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้บนโต๊ะอาหารของกษัตริย์โดยจะวางเคียงคู่กับไวน์ค่ะเรียกว่ามีงานเลี้ยงครั้งใดจะต้องมีหอยนางรมเป็นแขกรับเชิญค่ะในประวัติศาสตร์เนี่ยเล่าว่าพระเจ้าหลุยส์ที่14นะคะเป็นแฟนตัวยงของหอยนางรมเลยโดยพระองค์จะกินทุกวันละกว่า70ตัวและบางครั้งเนี่ยก็กินถึง300ตัวเลยค่ะในสมัยก่อนเนี่ยนะคะหอยนางรมก็โตในธรรมชาติแล้วก็เก็บมากินนี่แหละจนกระทั่งศตวรรษที่17แล้วก็18ที่หอยนางรมเป็นที่นิยมอย่างมากจนทำให้หอยตามธรรมชาติเนี่ยมีไม่เพียงพอในตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณวิกตอร์ กอสเตอร์ซึ่งอยู่ในสมาคมวิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่าจริงๆหอยนางรมมันต้องเลี้ยงได้สิด้วยความตั้งใจนั้นนะคะเขาก็เลยเดินทางไปที่ชายฝั่งฝรั่งเศสเป็นเวลาหลายปีเพื่อศึกษาการเติบโตของหอยนางรมจนในที่สุดเขาก็สามารถคิดค้นเทคนิคการทำฟาร์มหอยนางรมที่ใช้กันจนถึงทุกวันนี้ได้เรียกได้ว่าเขาก็ถือว่าเป็นพ่อของฟาร์มหอยนางรมเลยก็ว่าได้ค่ะโดยวันนี้เนี่ยนะคะมินก็นัดกับฟาร์มหอยนางรมเอาไว้แล้วเราก็จะไปเรียนรู้วิธีการทำหอยนางรมลงเรือกันไปแล้วก็ไปดูการพลิกหอยกันกลางอ่าวและที่สำคัญคือเราจะได้ชิมหอยนางรมด้วยค่ะโดยหอยนางรมเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นไซส์จาก0 ถึง 5แล้วก็จะมีรุ่นที่เรียกว่า Special ซึ่งเป็นหอยนางรมที่เนื้อแน่นสุดดีสุดใหญ่สุดอร่อยสุดรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้รอติดตามกันค่ะโดยก่อนที่เราจะไปลงเรือเก็บหอยกันนะคะถึงแม้ว่าฟ้าเนี่ยจะดูหม่นๆแบบฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่ว่าแดดมันจะไม่มีนะเพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมทาครีมกันแดดด้วยค่ะโดยนี้นะคะคือ Skin Sister Ultra Block Active สูตรกันน้ำกันเหงื่อกันได้นานถึง120 นาทีซึ่งถือว่าสูงสุดในตลาดครีมกันแดดตอนนี้เลยนะตัวนี้นะคะเป็นสูตรไฮบริดด้วยคือกันทั้ง UVA UVB Blue Light IR PM 2.5 แล้วก็ไม่ทำลายปะการังด้วยนะสามารถลงน้ำได้เลยนะคะที่ชอบตัวนี้นะข้อดีของมันนะคะก็คือเป็นกันแดดกันน้ำที่เนื้อบางเบาซึมไวไม่หนักหน้านะคะใช้แล้วหน้าไม่มันไม่วอกไม่ลอยโดยสูตรนี้นะคะก็ช่วยลดอุณหภูมิผิวด้วยคือผิวมันจะไม่เบิร์นหลังโดนแดดอ่ะมันก็ช่วยลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะแนะนำเลยนะสำหรับคนที่แอคทีฟเนี่ยจะบนน้ำหรือว่าบนบกกันได้หมดเลยนะดูสิคะเน้นกริปซึมไวมากในขนาด30 มิลนะคะสามารถหาซื้อได้ที่วัดสันช้อปปี้แล้วก็ Lazada ค่ะไปพร้อมแล้วหน้าก็พร้อมแล้วกระเพาะก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกินหอยนางรมที่ดีที่สุดในโลกกันเลยค่ะไปตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่การกาวแล้วค่ะโดยบริเวณนี้นะคะก็จะมีการทำหอยนางรมเยอะมากมีฟาร์มหอยนางรมถึง40 แห่งค่ะแล้วก็เฉพาะตรงที่มินยืนอยู่ตรงนี้ก็มีถึง10 แห่งเลยนะคะเนื่องด้วยสภาพภูมิประเทศนะที่มันเป็นอ่าวเข้ามาค่ะทำให้อ่าวเนี่ยมันสามารถปกป้องหอยนางรมจากคลื่นลมได้เป็นอย่างดีนะนอกจากนั้นตรงนี้ก็จะมีน้ำขึ้นน้ำลงอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันทำให้เกิดแบบมีการไหลเวียนของน้ำมีแพลงก์ตอนต่างๆนะคะแล้วก็บอกว่าแถบนี้สามารถผลิตหอยนางรมได้ถึง25,000 ตันฟาร์มหอยนางรมที่เรามาขอเขาถ่ายนะชื่อว่าฟินเดย์การเลยค่ะ Comment on dit sosie? Bonjour. Comment ça va? Bien. Bienvenue à Cancale. นี่ค่ะคุณโอลิเว Olivier, exactement. Olivier. Voilà. Donc Ouais. on va partir pour faire une petite journée sur le travail des huîtres avec plein de belles surprises. Je vous présente mon frère là-bas, hein, mon sosie. Your brother. Voilà.
Vous êtes prêts? On va aller choisir les tenues pour aller travailler. On va aller voir au Ok. camion. วีวี มาแล้วโอ้ Et voilà. If the glass is empty, Okay, that's why you need to glass full all the always. time, some wine in the glass. Always some wine in the glass, otherwise it's gonna fly away. Okay. ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้เริ่มออกไปทะเลเลย ก็คือเทผลผลิตด้วยการหมักจากน้ำองุ่นแล้วก็อาหารทะเลก็คือออกมาแล้วค่ะเขาบอกว่าก่อนเราจะออกทะเลเรากินกันสักหน่อยไหมนิดนึงเนี่ย Là c'est bon là. C'est juste le meilleur. Oh, sounds so nice. Like a symphony. Symphony from the sea. What kind of crab is this one? Spider. Spider crab. Alors, naturel with some algues. No, natural. Natural for you? Natural. Natural. Oui. Merci beaucoup. นี่ค่ะดูนะคะโอ้โหอื้อหือโอ้โหมันครีมมี่มาก so creamy แบบมันละลายในปากเลยทุกคน ไม่เคยเจอปูที่ไหนอร่อยขนาดนี้คือมันแบบเข้าไปแล้วมันแบบละลายอยู่ในปากเลยปูหรือครีมปลาโบ Algues. อัลกิเย่อัล อัลกิ กิ อัลกิ เป็นแบบปาเต้สาหร่ายนะคะ ซึ่งก็คือทำที่นี่เหมือนกันนะ เป็นของ Voilà. ชุมชนที่นี่นะคะผู้ผลิตที่นี่เขาก็ทำมาเหมือนกันนะคะโอ้โหสวยมาก Non mais je sais, j'ai déjeuné, mais vous. เป็นปูที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลยแล้วก็สาหร่ายคือแบบมันมีความแบบเป็นสาหร่ายทะเลในขณะเดียวกันอ่ะมันก็มีความเค็มๆจากทะเลนิดนึงใช่ไหมมันก็จะมีโอลิฟออยล์มีอัลมอนด์ออยล์นะน้องอร่อยจังอะนี่ค่ะคือเนยชื่อดังของบริตานีนะที่นี่เขาดังเรื่องแบบ salted butter มากนะ Allez, อะไร bonne santé. บอนซอนเจ La vie est belle. ลาวิเบลย่าลาวิเบล Before, after. before after นี่คือชุดสำหรับการทำ oyster farming นะคะนี่เลย โอ้โห บูธยาวขนาดนี้ Regardez comme on va être beau. ว้าว Voilà. it's so big Donc bien sûr, until your neck no problem. รถบรรทุกที่เห็นออกจากตรงโกดังนี้ไปนะคะ คือเขาเป็นรถสำหรับขนส่งหอยนางรมค่ะ จะเห็นเลยว่ามันมีแบบเหมือนถุงเห็นถุงสีดำๆไหมคะนั่นคือเหมือนตะแกรงถุงตะข่ายใส่หอยนางรมนะซึ่งในฟาร์มหอยนางรมเนี่ยเขาก็จะใช้กันนะคะอ๋อแล้วเดี๋ยวเราจะไปรถคันนี้ค่ะ บีบเรียกแล้วค่ะ Allez, c'est parti. เย้แล้วเราจะมาเดินไปที่ไฮไทนะคะ ก็คือน้ำขึ้นค่ะ เพราะเราจะออกเรือกันไปนะคะ Alors, il est 13h, nous allons revenir vers 16h30. เรามาถึงท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเรือกันที่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกันนะคะว้าวระหว่างที่รอเปลี่ยนชุดกันอยู่นะคะ จะเห็นเลยว่ารถบรรทุกเยอะมากคือแบบเหล่านี้นะคะก็คือเป็นรถบรรทุกสำหรับหอยนางรมทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยชุดก็พร้อมแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะออกไปที่ทะเลเพื่อไปเก็บหอยนางรมกันนะคะ ก็คือหอยนางรมเนี่ยเขาจะเก็บกันทุก6 เดือนนะเพื่อมาคัดเลือกไซส์ต่างๆนะถ้าสมมุติตัวไหนโตได้ที่แล้วเนี่ยเขาก็จะเอาไปขายถ้ายังโตไม่ได้ที่เนี่ยก็จะเก็บไว้แล้วก็เลี้ยงให้โตไปเรื่อยๆนะก็อายุโตก็ประมาณตั้งแต่2 ปีจนถึง4 ปีค่ะนี่คือช่วงที่อายุหอยมันโตนะเราขึ้นมาอยู่บนรถหอยนางรมแล้วเรียบร้อยเรากำลังจะไปเก็บหอยนางรมที่ฝรั่งเศสกันค่ะทุกคนห
อันนี้นะคะที่เห็นสูงๆนะคะจะสำหรับหอยมัสโซนะ ส่วนที่เห็นเตี้ยๆลงมานะคะ ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นสำหรับหอยนางรมค่ะ เรามาถึงฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมที่อยู่ข้างหลังแล้วนะคะก็โอ้เนี่ยเขาทำงานกันเร็วมากเลยนะเขาลงกันเดี๋ยวเขาก็เริ่มเลยค่ะก็คือที่เห็นนะคะข้างหน้าก็จะเป็นหลักปักหอยนะก็ความสูงจุดที่ประมาณ90เซนติเมตรนะคะแล้วก็น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมีผลมากๆเลยนะเขาบอกว่าที่กองการเนี่ยน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะก็คือ 50% แปลว่าหอยนะคะจะอยู่บนแปลว่าหอยนะคะจะอยู่ในน้ำ 50% ในขณะที่อีก 50% เนี่ยจะอยู่เหนือน้ำค่ะทำให้หอยที่นางรมที่เนี่ยมีรสชาติที่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะในขณะที่บางที่ถ้ามันไม่ได้มีน้ำขึ้นน้ำลงเยอะนะก็อาจจะแบบหอยอาจจะใช้ชีวิตประมาณ 90% อยู่ในน้ำเนี่ยค่ะรสชาติมันก็จะต่างกันไปหมดเลยนะแล้วเมื่อกี้มันก็ถามเขาว่าเฮ้ยแล้วที่นี่เขามีแบบเทสน้ำบ่อยแค่ไหนเขาบอกว่าเทสกันทุกอาทิตย์เทสกันเยอะมากผมเป็นงานที่แบบเลี้ยงกัน3 ปีกินใน2 วินาทีค่ะทุกคนเนี่ยเรามาดูว่าหอยอันนี้มันไซส์โอ้โห so this is like oh it's Number still 3. fragile Medium size. oh can I touch Yeah. this is not strong yet right this is not hard yet C'est très fragile. Voilà. อ๋อเห็นไหมคะดูนะคะมัน Alors, attention, c'est très coupant. เนี่ยมันยังหักได้อยู่เลยนะคะ เมื่อกี้ที่วางกันลงไปนะคือหอยนางรมอายุ4 ปีค่ะอาจจะถามว่าเฮ้ย4 ปีไม่ใช่กินได้แล้วหรอคือใช่ค่ะอีก2 เดือนจะได้กินแล้วแต่เขาไปวางวันนั้นนะเพื่อให้หอยเปลือกมันแห้งอ่ะแล้วให้เปลือกหอยมันแข็งขึ้น แล้วพอมันแข็งขึ้นอ่ะเวลาเราจะใช้มีดในการแงะเปิดอะไรเงี้ยมันก็จะปลอดภัยเวลาเราเก็บรักษาหรือส่งไปขายต่างๆมันก็ไม่แตกอย่างเงี้ยก็อยู่ได้ถึง10-12 วันในอุณหภูมิ 4-5 องศาค่ะทุกคนเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นการเทรนนิ่งหอยนางรมด้วยการให้เปลือกมันแข็งขึ้นที่นี่นะคะก็จะทำงานกันตามน้ำขึ้นน้ำลงนะคะคือทำได้เฉพาะน้ำลงซึ่งก็จะประมาณทุกๆ7 วันอะไรเงี้ยถึงจะขับลงมาได้นะคะโดยการเลี้ยงหอยนางรมบอกเลยว่ามีความเป็นธรรมชาติสูงมากแปลว่าเราไม่สามารถจะใส่แบบสารเคมีเคมิคอลอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยที่เขาทำกันได้นะคะก็คือมาเช็คขนาดเพราะว่าถ้าหอยมันโตขึ้นอ่ะมันไม่สามารถอยู่ในถุงเดิมได้เพราะว่าถ้ามันอยู่ในถุงเดิมมันก็จะไม่มีทางโตเนาะหอยนางรมมันแต่ละตัวเหมือนคนอ่ะมันโตไม่เท่ากันอ่ะถึงแม้จะอยู่ในถุงเดียวกันถัดกันไปนิดนึงก็คือไม่เท่ากันมีความสามารถในการกินแพลงก์ตอนต่างๆไม่เหมือนกันนะคะ Sans accélérer. ตอนนี้นะคะพอมันมีน้ำนะมันก็ต้องปล่อยไอ้ที่ตรงเนี้ยมันลอยขึ้นมาค่ะมันก็จะลอยไปซึ่งมันก็ค่อนข้างควบคุมยากเหมือนกันนะโอ้ว้าวปล่อยแล้วค่ะมันคือเรือแล้วค่ะตอนนี้ it's a boat now it is a boat once it turn into a boat then you need a life jacket Exactly, madame. it wasn't a life Le jacket before passeport, madame. ตอนนี้นะคะหอยนางรมนะคะเราจะเห็นเป็นเงาเท่านั้นนะคะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะตอนนี้นะคะกำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะอันไหนนะคะคือของโอลิเวอร์นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่ของโอลิเวอร์คนเดียวนะคะมันจะมีฟาร์มเยอะเลยที่บอกแบบนี้มี40 ฟาร์มนะคะ There's no mark No marque, no. by feeling maybe this is mine maybe it's not เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะเอาแล้วไปแล้ว Ouais, c'est ça. we Bingo. bingo เย้ เดี๋ยวเราใส่ถุงมือนะคะเราจะพร้อมลงไปเก็บหอยกับเขานะคะโอ้โอ้โหน้ำมันเยอะเหมือนเนี่ย Quickly, quickly.
J'avais l'air, j'ai pas dedans. น้ำหนัก15 กิโลนะคะหอยหอยเห็ดนะ How many more 200. One more 200. One two yeah ว้าว เราจะได้กินหอยนางรมกันแล้วค่ะทุกคนในที่สุด What size is this one? 3? Number 3? Number 3, exact. โอเค นี่ค่ะ ไซส์3นะคะ Okay. โอเค Okay. In first, after. Tac. Wow, what a beautiful voice Okay. And after I cut. Wow Okay. Beautiful Wowโอ้ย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  Good. Okay. It's How for do you you. do it? Just like Yeah. นี่ค่ะทุกคน โอ้โห ดูสิคะ โอ้โห สวยงามเลยขนาดเนี้ยแบบน้ำยังแบบไหลๆอยู่เลยนะคะ Elle va embrasser la mer. โอ้ You kiss the sea. อืม And after. so good God so good Next. มันแบบไหลลงมาแล้วมันก็เค็มตอนแรกเพราะมันเป็นกลิ่นน้ำทะเลอยู่เท่านั้นแหละแล้วมันก็หวานแบบเป็นหอยนางรมที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลย It's the Choupinou. best C'est vrai. It's choupinou. Chupinu Choupinou, it's the best. It's the Okay it's Chupinu ค่ะทุกคน Chupinu oyster Chupinu Ouais. with And after, I turn. I cut. Okay. โอ้ยอะไรกันนะเนี่ยมันนี่ฟิก I cut. Bon appétit. Now I understand ตอนนี้เข้าใจแล้วทำไมพระเจ้าหลุยที่ 14 ก็คือเอาหอยมาจากกองกันดูนะคะ Bon appétit. I love that word อืม J'adore. The most beautiful sound is the sound of an oyster cracked open. Cut. มันบ้าไปแล้วมันดูเฮ้ยมันนุ่มแบบนุ่มมากจริงๆอะเดี๋ยวเราจะไปชิมหอยกันต่อค่ะเราจะให้ชิมสิ่งที่เรียกว่า the special นะมันเป็นหอยที่แบบว่าเป็นตัวใหญ่สุดอะไรสุดนะเราไปกินกันอร่อยมากเมื่อกี้นั่งคุยกับเขานะคะมีถามว่ามันต้องทำยังไงหรอหอยมันถึงจะออกมาได้คุณภาพดีไงคะเขาก็ตอบว่ามันก็เหมือนกับทุกอย่างนะมันคือต้องใส่ใจมากๆนะคะเขาต้องคอยมาเช็คเอาพอขนาดใหญ่ปุ๊บอะไรปุ๊บคือต้องคอยเปลี่ยนพ็อกเก็ตให้มันเปลี่ยนถุงให้มันเพื่อให้หอยมันเติบโตได้ดีต้องคอยมาพลิกหอยนะคะพลิกเพื่อให้แบบพวกสิ่งปะกรณ์ต่างๆมันไม่เข้ามาเกาะหอยจนหอยกินแพลงก์ตอนไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่ความใส่ใจค่ะคือยิ่งใส่ใจมากเท่าไหร่ยิ่งพลิกหอยเท่าไหร่ยิ่งมันดูเท่าไหร่หอยมันก็ยิ่งดีเท่านั้นนะคะของคุณโอลิเวอร์เนี่ยคือได้รับรางวัลเหรียญทองในปี 2022 นะคะว่าถือว่าเป็นหอยที่ดีที่สุดในกองการนะแล้วก็ในปี 2023 เขาว่าไหมลืมส่ง
2024 ก็ได้เหรียญเงินมาค่ะโดยรางวัลเนี่ยมันมอบโดยแบบตัดสินโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คอน sumer นะคือลูกค้าที่กินเนี่ยนะคะก็เห็นความใส่ใจของเขานะก็รู้เลยว่าหอยเขาต้องอร่อยแน่เลยขอพักแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นขับรถมาดูออยสเตอร์ที่ฝรั่งเศสค่ะเกิดการแข่งขันรถแท็กเตอร์นะคะข้างหลังตามมาเต็มเลยวันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าอะไรมาทดสอบการกินหอยนางรมนะเรียกว่า degustation เหมือนมาtesting หอยนางรมค่ะก็จะมีทั้งแบบ natural นะอบแล้วก็มีแบบปรุงด้วยspice หน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มทำแล้วเราจะกินกันค่ะนี่ไม่ใช่หอยนางรมนี่คือหอยนางรมนี่คือ flat oyster ซึ่งมีเฉพาะในยุโรปเท่านั้นนะคะ It's only in Europe yeah flat oyster เกือบสูญพันธุ์ไปแล้วแล้วมันก็กลับมาได้นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคือในโลกนี้นะคะจะมีหอยนางรมอยู่ 3,000 เท่านั้นเองก็คือ Pacific oyster จากญี่ปุ่นนะ flat oyster ในยุโรปแล้วก็เป็น pearl oyster คือหอยนางรมที่ให้ไข่มุกนะอยู่ใน French Polynesia นะคะมีแค่ 3,000 เท่านั้นเองแต่อันนี้ flat oyster ไม่รู้เราจะมาลองชิมกันดูนะคะทุกคนชิมเหมือนเนื้อมันแบบมีตี้กว่ามันมีเนื้อไม่หนักมากกว่าออกเปรี้ยวนิดนึงตรงท้ายด้วยไม่เหมือน Pacific Oyster ที่มันจะแบบแล้วก็แบบอันนี้จะเหมือนแบบTimide. This is a special one Yeah. Mais c'est. Okay. I cut. Okay. อ๋อเนี่ยค่ะหูมันอ้วนมากเลย Plein timide. เขาบอกว่าอันนี้เป็น the Et au special lieu one นะ d'avoir เพราะว่า 200 เขาจะไม่ il y ได้ a que 100. ไม่ได้แบบโฟกัสกับการเติบโตของเปลือกนะแต่จะเน้นว่าการเติบโตของเนื้อเพราะฉะนั้นเนื้อมันจะหวานแล้วก็ต้องเคี้ยวนิดนึงอันนี้เป็นแบบ special ค่ะ Allez, bonne dégustation. I love this ทุกคนตอนหลังจากคลิปนี้ให้นับจังเลยว่ามินกินไปกี่ตัว Nature et chaud après. รู้สึกเลยว่ามันจะเนื้อเยอะนะ Ah, je pense que c'est. Ah oui. Ah, je suis pas Est-ce que ça va chauffer du bordel? Attends, là-dessus, là, tu mets. Pour l'instant, elle teste. เนื้อมันจะแบบหนากว่าเลอะเลยอะแล้วเคี้ยวเลยอะแล้วหวานไม่เหมือนเบอร์ 3อะไรเงี้ยหรือเบอร์ 1มันจะไหลลงคอเนี่ยมันจะเหมือนแบบมีเนื้อมีหนังหน่อยอะร้องไห้อันแรกเราจะลองกันนะคะจะแบบมีซอสที่มันเป็นแอปเปิลวินิการนะคะหรือว่าเป็นน้ำส้มสายชูจากแอปเปิลค่ะทุกคนTout est. Je pense que. Jérôme, ça a été mis. Ça va être. C'est juste bien. Ouais, tu vas m'arrêter. ซอสมันแบบ Que j'aime, c'est pas très bon. มันออกหวานเค็มขึ้นมาอีกอะเหมือนทำให้รสชาติของหอยนางรมที่มันอร่อยมากอยู่แล้วอะมันเหมือนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอะแบบโอ้ชุบไปดูมากค่ะอันนี้นะคะคือคุมบาบ้าออยล์นะคะ เป็นน้ำมันจากมะนาวลูกเล็กค่ะทุกคนนี่ค่ะโอ้โหมันหอมแบบขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วมันหอมไปหมดเลยอ่ะมันไม่เปรี้ยวไม่อะไรด้วยมันเป็นความหอมอย่างเดียวเลยอ่ะหอมแบบติดปลายเปลือกมะนาวอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะ Alors maintenant, on fait avec l'huile de kumbaba. ดูนะคะสวยงามมาก Bon appétit. Oh me again oh okay Oh, me if you want. it's okay You have, I can eat anything
with algae. with the The same seaweed to midday. yeah โอเค Not midday, no? ว้าวนี่ค่ะ For you. หมูซอสจากสาหร่ายนะคะ ที่เรากินกันไปเมื่อตอนเบรก On veut นะคะ quelques-unes pour manger ce week-end, c'est vrai ou quoi? Est-ce que ça répond à vos attentes? Non mais tu vois la petite dégustation, on aurait pu bricoler avec un chef. Là on est แต่ละตัวรสชาติเหมือนกันเลยอย่างแรกจะออกแบบ natural อ่ะ อันที่สองแบบเพิ่มเค็ม อันที่สามเป็นน้ำมันหอมกลิ่นมะนาว อันต่อมาเป็นแบบออกเค็มกลิ่นสาหร่ายเงี้ยใช้ชีวิตยังไงอะตอนเนี้ย Dis-moi ce qu'il faut faire. Allez, pas droite. Vraiment qu'une. Comment on y arrive? Non, je นี่นะคะซอสหอยนางรมสีชมพูค่ะ Mais en fait, mamma mia. Ça, Jérôme, c'est dommage que tu veux pas. Juste la sauce. C'est méga bon. C'est de l'orange sanguine. Oh là là, comment c'est bon. เป็นครีมมีนม มีขิงนิดนึง Ah, comment c'est très très bon. Alors, ça, There's a bit of ginger, right? Et après, je monte A bit of Orange. ginger. orange. Bloody. Blood orange. Oh, it's a blood orange. Yes. มันคือซอส blood orange กับเนยค่ะ And- ทุกคน and yes แล้วก็มีจินเจอร์มีขิงติ้นเข้าไปนิดนึง เฮ้ย ไม่เคยกินหอยนางรมที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยโว้ย Ah bah, viens, viens. นะคะอีกสักคำแล้วกัน เมื่อกี้ยังเหมือนไม่ได้ยิน fait des huîtres au curry, ça c'est une recette de Louis Leroy, un chef. โอ้ซอสแบบ Ouais, je savais que je pouvais compter sur toi. Donc c'est super. Ça a déjà les huîtres. Regarde les coquilles, Olivier. ตาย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 เมื่อที่สุดของโปรดักต์มาเจอกับที่สุดของซอสอ่ะ มันคือสิ่งนี้อะนี่สินะคืออาหารฝรั่งเศสที่แท้จริงร้องไห้ Hot, cold. โอเค C'est vachement bon. เขาให้อะไรมาก็กินหมดอ่ะคุณค่ะ French cram ค่ะทุกคน J'ai acheté une douzaine de pommes de terre. เค็มๆ สดๆ งงๆ เอาจริงซีนด้านหลังมิงก็ไม่ต่างจากซีนงานปาร์ตี้ในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่14เลยค่ะ มีแต่แบบเปลือกหอยนางรมแล้วก็แบบวายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็มารวมกันเหมือนทุกคนก็แบบได้กลิ่นอาหารอะไรมาแล้วก็มาเนี่ยมายืนจอยๆกันนะคะบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่สนุกมากแล้วก็เราได้เรียนรู้เยอะมากกับหอยนางรมและที่สำคัญคือเราได้กินหอยที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาแล้วแบบสดมากมันคือความสุขของชีวิตนี้ได้การได้กินของอร่อยขนาดนี้ แล้วก็แบบทุกคนก็คือน่ารักมาก แล้วก็คุณโอลิเวอร์ก็คือน่ารักมากก็คือจริงแนะนำให้ทุกคนมากินหอยนางรมที่กองกาวกับคุณโอลิเวอร์ chez les producteurs, les machins, puis ils ont commencé par เดี๋ยววันนี้ก็ le nom en Pas fait, là. des restos. ไปนอน Effectivement, c'est avec des gros bras zéro et tout ça, c'était tout le truc éphémère. ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ Il y avait beaucoup de monde et puis là,